สวัสดีครับเพื่อนๆเครื่องบินที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องบินขับไล่มิก21 Biz Feedback N นะครับเป็นเครื่องบินขับไล่ในตระกูลมิก21ผลิตโดยสหภาพโซเวียตครับเป็นเครื่องบินรบหลักของกองทัพอากาศประชาชนเวียดนามภายหลังปลดประจำการนะครับกระทรวงกลาโหมของเวียดนามก็เลยมอบเครื่องบินรบมิก21หมายเลข5202ให้กับพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์และแสดงถึงความสัมพันธไมตรีระหว่างทางทหารระหว่าง2ประเทศครับตอนนี้จอดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศดอนเมืองครับ